สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้ผมจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องเทคนิคการปั้นตัวฝาของงาน Init Free นะครับซึ่งตัวฝานี้มันจะมีความซับซ้อนเล็กน้อยถ้าเป็นมือใหม่อาจจะงงนะครับอาจจะไม่เข้าใจว่าเราจะขึ้นเป็นรูปทรงแบบนี้ได้ยังไงนะครับโดยเฉพาะตัวที่มันเป็นขอบตรงนี้นะครับที่เป็น geometry จริงๆที่ผมขึ้นมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับแต่ถ้าเป็นปกติแล้วผมจะไม่แนะนำเพราะว่าความหนาแน่นของ geometry มันมากเกินไปแล้วก็จำนวนไตรจำนวนเฟสอะไรพวกนี้มันมากแล้วเวลาถ้าเราเอาไปทำการแอนิเมชันหรือว่าอะไรพวกนี้มันอาจจะทำให้การประมวลผลช้าลงได้นะครับยังไงเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูแต่ว่ามันจะไม่ได้ขึ้นตรงเป๊ะแบบ 100% ให้จำเทคนิคที่ผมสอนในวันนี้ดูนะครับก่อนที่ผมจะลงมือปั้นนะครับผมอธิบายก่อนง่ายๆว่าเราหาภาพ reference ขึ้นมาเพื่อมาเทียบสเกลหรือว่าให้ดูว่าเวลาเราปั้นขึ้นมาเนี่ยมันใกล้เคียงมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งไอตัวนี้ถ้าผมจะปั้นเป็นเกลียวอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นเกลียวที่อยู่ข้างในนะครับถ้าเป็นตัวขวดเนี่ยเกลียวมันจะออกมาอยู่ข้างนอกนะครับซึ่งเราใช้หลักการเดียวกันได้เลยนะครับหลักการที่ผมใช้จริงๆแล้วผมเคยมีทำวิดีโอเกี่ยวกับการสร้างเกลียวเอาไว้นะครับยังไงลองย้อนกลับไปดูวิดีโอเก่าๆก่อนได้นะครับแต่ตัวนี้ถ้าผมอยากจะสร้างผมเอาเพลนขึ้นมา1ชิ้นเข้า Edit Mode นะครับเลือก Vertex ทั้ง4จุดกด M นะครับ Add Center นะครับเราก็จะได้เป็น Vertex แค่อันเดียวเราเอามาวางไว้ข้างๆนี้นะครับกด Ctrl เพื่อให้มัน snap กับกริดนะครับตัวนี้เราจะ snap กับกริดอยู่แล้วก็กด E extrude มันลงมานะครับให้ได้ประมาณนี้นะครับเราซูมเข้าไปอีกเราก็จะได้ความละเอียดเพิ่มขึ้นนะครับพอได้ประมาณนี้แล้วเรากด Ctrl A Apply Scale ลงไปนะครับแล้วก็จุด Origin Point ของตัวเส้นตัวนี้ให้เซตไปที่เคอร์เซอร์นะครับก็จะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับแล้วเราเลื่อนมันออกมาแล้วเราเซตใหม่นะครับแล้วก็อย่าลืมขยับให้มันขึ้นมาอยู่ตรงกลางด้วยตัวนี้เราจะใช้ modifier เป็น scale นะครับเราก็จะได้รูปทรงคล้ายๆกันแล้วนะครับให้เปิดโหมด wireframe เพื่อที่เราจะได้ดูเส้นนะครับเราต้องเพิ่มรายละเอียดขึ้นมาอีกตัวเนี้ยสเต็ป viewport มันที่16ผมเพิ่มเป็น24นะครับเราจะได้มี geometry ในการทำงานเพิ่มขึ้นเสร็จแล้วเราขยับนะครับตัวช่องสกริวเราขยับ0.5 ก็จะพอดีนะครับแล้วก็ตรงค่าตรงนี้นะครับ iterations นะครับเพิ่มมาเป็น2เสร็จแล้วเรา Shift D Backup ไว้ก่อนแล้วก็ปิดตัวก่อนหน้านี้ไปนะครับจากนั้น Apply Modifier กด A นะครับ Merge by Distance นะครับมันก็จะ merge ตัว Vertice ที่มัน overlap กันอยู่นะครับขั้นตอนต่อมาให้เราเลือก Edge Loop ด้านบนตัวนี้นะครับก่อนเลือกผมลืมไปเราต้องมาดูตรงนี้เรามาเลือกเฟสทั้งหมดตรงนี้นะครับแล้วก็ delete ไปโอเค
ก็หมุนนะครับหมุนให้มันได้มาเป็นหน้าแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเลือก Edge Loop ด้านบนกด E Extrude แล้วก็ Snap นะครับขึ้นมาประมาณนี้เสร็จแล้วกด S Z O นะครับเราลบเฟสตัวนี้ไปก่อนแล้วก็ลบเฟสส่วนเกินโลตัว A ส่วนเกินพวกนี้ผมใช้ Machine Tools มันก็จะเร็วขึ้นนะครับเราเลือกเลื่อนมันลงมานะครับให้ได้อยู่ประมาณนี้แล้วกันส่วนด้านล่างก็เหมือนกันนะครับกด E Z นะครับ snap ให้มันลงมาแบบนี้กด S Z 0นะครับเพื่อให้มันสเกลขึ้นไปนะครับต่อมาที่เราต้องทำเลยก็คือเราต้องเชื่อมเฟสก่อนนะครับผมเซฟไว้ก่อน release phase ตัวนี้ไปนะครับเราเลือก Edge Loop ตัวนี้ด้วยแล้วก็เรา delete phase ตัวนี้ไปก่อนก็ dissolve ไปนะครับเสร็จแล้วเราจะทำการเชื่อมนะครับกด fill ไปเลยแล้วเราก็มาต่อนะครับเวลาเราต่อก็เหมือนเดิมนะครับให้ได้เป็นควอร์ตนะครับตัวเกลียวใช้ topology แบบนี้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกลียวประเภทไหนมันก็ไม่น่าจะต่างกันมากนะครับผมเลือก vertice 2 จุดนี้ alternate S นะครับมันก็จะสเกลเข้ามาตรงกลางนะครับด้านล่างก็เหมือนกันนะครับก็ฟิลเข้าไปแล้วก็เริ่มต่อเราต่อไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาปรับ topology ทีหลังนะครับแล้วเราก็ลอง Control 2นะครับใส่ Subdim Modifier เข้าไปโอเคตัวนี้ใกล้เคียงแล้วนะครับง่ายๆอันนี้ขั้นตอนต่อมาอันนี้จำเอาไว้นะครับสิ่งที่สำคัญคือเดี๋ยวผมปรับด้านบนด้านล่างให้ระยะตัวนี้ลดลงไปหน่อยนะครับเสร็จแล้วเลือก Edge Loop ด้านบนกด E Extrude นะครับเลื่อนมันขึ้นมาด้านล่างก็เหมือนกันนะครับมาสเต็ปหนึ่งเพราะว่าถ้าเราไม่ทำแบบนี้ถ้าเราไม่เบรกมันนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูถ้าสมมุติผมไม่เบรกมัน
ดิสซอฟไปนะครับผมเลื่อนแบบนี้ขึ้นมาแทนตัวนี้เราจะไม่มี Edge Loop เพื่อที่จะไปทำที่มันเป็นลายด้านบนนะครับฉะนั้นเราต้องเบรกเอาไว้นะครับเรามาดู Topology ตัวนี้ Topology เวลาผมเบรกเอาไว้นี่ครับมันจะมี Edge Loop ตัวนี้มันจะตรงนะครับเราสามารถเอาไปทำเป็นลวดลายบนฝาได้นะครับอันนี้จำเอาไว้เป็นเทคนิคนะครับในส่วนด้านในเราสามารถทำให้มันคมได้นะครับแต่ว่าผมขอลองดูก่อนอันนี้ก็จะดูคมไปเลยนะครับมีอีกวิธีหนึ่งถ้าไม่อยากให้มันคมมากเราแค่เพิ่ม Edge Loop ขั้นกลางตรงนี้เฉยๆนะครับมันก็จะดูซอฟต์ลงนะครับอันนี้ผมขอบอกก่อนนะครับอันนี้ผมไม่ได้นั่งทาบอย่างนี้นะครับไม่ได้ทาบแต่เพียงแค่ทำให้ดูว่าหลักการคิดเนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับปิดไปเสร็จตรงด้านบนผมก็ขยับมันขึ้นมาข้างบนไม่มีพื้นที่แล้วก็กด F เพื่อฟิลไปนะครับเสร็จแล้วเบเวลนะครับก่อนเบเวลสเกลapply scale ด้วยเลือก2เป็น2 segment นะครับแล้วก็พยายามให้เฟดมันพอดีกันนะครับเท่ากันแล้วก็ลบเฟดด้านบนออกไปใช้กริดฟิลนะครับแล้วก็ปรับให้มันเรียงนะครับตามนี้เรียงตาม global นะครับตัวแกนแล้วเราก็ลองเปิดซับดีดูนะครับด้านล่างอย่าลืมด้านล่างมันจะมีเป็นเหมือนแบบเป็นม้วนเป็นกลมๆอันนี้ไม่ยากนะครับเราก็แค่เอาตัว Circle ขึ้นมาเราเช็คก่อนค่า Vertice 24นะครับมาดูเมนูด้านล่างนะครับหรือเราสามารถเปิดเดี๋ยวก่อนผมขอดูก่อนเปิดข้อมูลมันจะมีให้ดูสถิติตัวนี้นะครับเปิดออกมาก็จะเห็นดูง่ายขึ้นนะครับค่า Vertice มี24ฉะนั้นเราจะก๊อปก็ได้ง่ายๆเลยเราก็แค่ก๊อปตัวนี้ออกมาแล้วก็กด P นะครับ Separate ตาม Selection ตัวนี้เรา Convert เป็น Curve นะครับแล้วเรามาที่ตัว Data นะครับของ Curve Geometry นะครับแล้วก็เพิ่มจากนั้นก็ขยายนะครับแล้วก็เลื่อนมาลงมานิดหนึ่งเสร็จแล้วเราก็ทำการ Convert กลับเป็น Mesh นะครับแล้วเราก็จะมาเชื่อมตัวนี้เข้าด้วยกันแต่ก่อนเชื่อมเราต้องลบไปก่อนนะครับลบให้ได้ประมาณนี้ตัวนี้แล้วก็ลบเฟดออกไปนะครับเลือก2 Object ปิดซับดีไปก่อนกด Ctrl J นะครับเพื่อจอยมันนะครับเสร็จแล้วเลือก Edge Loop ทั้ง2อันแล้วก็กด Bridge Edge Loop นะครับส่วนด้านในจริงๆแล้วด้านในไม่จำเป็นต้องทำอะไรนะครับเราก็ปล่อยไว้อย่างนี้เลยก็ได้แล้วกดใส่ Sub Demodifier เข้าไปนะครับแล้วก็ Shade Smooth นะครับเราก็จะได้แล้วนะครับเรามาพูดคุยกันถึงลายด้านบนตรงนี้ลายด้านบนตรงนี้
เหมือนเดิมแบ็กอัพไว้ก่อนนะครับ ถ้าอยากจะให้ลายมันซอยได้พอๆกับงานต้นแบบต้นฉบับจะเห็นได้ว่าตัว Geometry มันไม่พอนะครับผมเปิด Sub D Modifier อันนี้ผมใส่ไป2 level มันค่าความหนาแน่นของ Geometry มันก็จะเพิ่มขึ้นถ้าผมเพิ่มเป็น3อันนี้ก็ใกล้เคียงแล้วใกล้เคียงแต่ผมเพิ่มแค่2แล้วกันผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วก็ apply ไปนะครับเราก็จะได้ Geometry เพิ่มขึ้นจากนั้นเราก็มาเลือก Edge Loop ให้ได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ deselect ตามนี้เลยนะครับเราก็จะได้เป็นเส้นตัวนี้แล้วกด Ctrl B เพื่อ bevel นะครับไป segment เดียวแล้วกันกด C ด้วยกด C เพื่อให้มันเปิดคำสั่ง clamp นะครับมันจะได้ไม่ overshoot นะครับเลือกประมาณนี้แล้วก็ผมก็อย่าเพิ่ง clean up นะครับแล้วกด I นะครับ insert เสร็จแล้วมาที่ Face นะครับ alternate S ให้มันยุบเข้าไปตามนี้นะครับต่อมาเรากดเลือก vertex ทั้งหมด M by distance นะครับมันก็จะรวม vertices ที่ overlap กันอยู่ตรงจุดนี้นะครับแล้วเราก็แค่ใส่ sub D modifier เข้าไปแค่1 level ก็พอเราเพิ่ม1 levelถ้า1 level ไม่พอก็เพิ่มเป็น2นะครับเราก็จะได้อันนี้คือใกล้เคียงนะครับอันนี้เขาน่าจะเป็นเรียกว่าเป็นรอยหนีบของฝานะครับอันนี้คือการเพิ่ม Geometry เข้าไปเต็มๆแต่สังเกตดูนะครับผมปิด Optimal Display เห็นไหมครับความหนาแน่นของ Geometry มันเพิ่มขึ้นเยอะมากแล้วก็ดูจำนวน Tries นะครับ300,000อันนี้แค่ฝานะครับอย่างเดียวเราสามารถเอาตัวนี้ถ้าเราอยากจะลดนะครับเราทำแบบนี้ไว้แล้วเราก็เอาไปเบคนะครับเบค normal map แล้วก็เอาตัวเดิมนะครับตัวนี้เรามีเนี่ยคือขนาดเท่ากันเราเบคแล้วก็เอา UV เนี่ยมาใส่แทนที่นะครับมันก็จะได้ผลลัพธ์ที่ใกล้เคียงกันแล้วก็เห็นไหมครับจำนวนใจอันนี้มีแค่19,000อันนี้จาก19,000เพิ่มเป็น307,000นะครับอันนี้ก็คือก็เหมือนการเบครายละเอียดจากไฮโพลีไปโลโพลีเป็นหลักการเดียวกันนะครับโอเควันนี้ผมหวังว่าทุกคนคงจะได้ทิปเล็กๆน้อยๆเพื่อเอาไปปรับใช้กับงานปั้นของตัวเองได้นะครับไม่ว่าจะเป็นงานปั้น Cosmetic Personal Care หรือว่างานปั้น Hard Surface อื่นๆหรือแม้กระทั่งงานประเภท Organic เทคนิคบางอย่างพวกนี้เราสามารถเอานำมาปรับใช้ด้วยกันได้เสมอนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ